ที่เราคุยกันก็คือนี่เป็นบ้านหลังแรกที่พิมพ์ออกแบบใช่ค่ะตอนนั้นคืออายุประมาณสัก24-25เลยนะได้ออกแบบบ้านไซส์แบบ600 ตารางเมตรใช่ซึ่งถือว่าใหญ่เหมือนกันนะใหญ่เลยตอนนั้นคือรู้สึกว่ามันค่อนข้างใหญ่มากแต่ก็มันก็เป็นโจทย์ที่น่าสนใจด้วยเหมือนกันตอนนั้นก็เลยสนใจที่จะแบบอยากทำตรงนี้ครับเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันก่อนดีกว่าว่าตอนแรกเนี่ยโจทย์ที่เจ้าของเขามีให้พิมพ์เนี่ยคืออะไรบ้างเห็นว่าจริงๆเจ้าของก็คือเป็นเพื่อนเราเลยใช่ไหมใช่เป็นเหมือนมีลูกสาวค่ะเป็นรุ่นเดียวกันกับคุณแม่ที่เหมือนโจทย์หลักก็จะมาจาก2 คนนี้แหละก็คือเหมือนคุณแม่เขาเกษียณแล้วเขาก็แบบจะมาปลูกบ้านที่นี่เพราะว่ารอบๆนี้ก็คือมีญาติอยู่ด้วยกันทั้งหมดเลยก็คือเกษียณมาอยู่ตรงที่มีญาติอยู่น่าจะอบอุ่นดีแล้วทีนี้เขาก็เลยให้โจทย์มาแต่อย่างคุณแม่พอเป็นเกษียณเขาก็มองว่ามันอยู่ออกจากเมืองมาหน่อยมันน่าจะเป็นบ้านสวนไหมที่แบบว่าร่มรื่นมองเห็นต้นไม้แต่อย่างรุ่นลูกสาวพอแบบตอนนั้นอายุเท่ากันก็คือ20กว่า20กลางๆเขาก็อยากได้บ้านที่มันโมเดิร์นเรียบหรูที่มันเส้นสายเป็นกล่องชัดเจนอะไรเงี้ยคือเราก็อยากให้มันถูกใจทั้ง2 คนนั่นแหละอย่างที่บอกอยากเอามาเบลนด์กันให้ได้มันก็เลยคอนเซ็ปต์มันก็เลยออกมาประมาณแบบว่าลูกลักษณ์มันอาจจะดูโมเดิร์นเป็นกล่องแต่กล่องนั้นมันไม่ใช่กล่องทึบมันเป็นกล่องที่ถูกควานให้คุณแม่ได้เห็นพื้นที่สีเขียวให้ลมโฟล์ให้แสงธรรมชาติได้ลงอยู่แบบแทรกอยู่ตามจุดต่างๆของบ้านพยายามคลี่แมสมันออกมาให้มีตรงนี้มี pocket space ขึ้นมาตรงนี้มีสวนขึ้นมาถ้าเปิดตรง pocket space นั้นลมโฟล์แสงธรรมชาติลงแบบให้บ้านมันไม่มืดให้บ้านมันไม่ทึบก็คือโอเคเราพยายามจะคอมไบน์มันเข้าได้กันด้วยกันครับแล้วทีนี้พอเรามาดูจากไซส์เนี่ยประมาณสัก100 กว่าตารางวาใช่ไหมครับพื้นที่ดิน160 ตารางวา160 ตารางวานะครับเรามีการจัดการเรื่องที่ดินยังไงให้มันสัมพันธ์กับทิศของแสงแดดลมอะไรเงี้ยครับที่ดินตรงนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นที่ดินเปล่าเนาะแล้วข้างหน้ามันจะประมาณเหมือนทิศใต้กับเฉียงนิดนึงแต่ว่ามันเป็นทิศที่แบบลมมันก็โฟล์มาตลอดพอมันเป็นทิศใต้เราก็เลยมองว่าประเทศไทยเนี่ยแดดมันอ้อมใต้เป็นส่วนใหญ่ก็เลยเอามาฟาสาดมาใช้ด้วยเพื่อให้เหมือนกรองแสงชั้นหนึ่งก่อนเข้าอาคารหรือการใช้แมสอาคารที่มีความแบบยื่นออกมาให้เหมือนเป็นเซลล์เชดดิ้งให้ตัวอาคารบังแดดให้ตัวเองด้วยระดับหนึ่งให้มันไม่ได้แบบรู้สึกร้อนจนเกินไปแล้วก็อย่างผนังที่เอามาใช้อะค่ะมาช่วยกรองแสงก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้ทำเป็นผนังทึบผนังทุกอันจะมีความแบบโปร่งให้แดดและลมยังเข้าได้อยู่แต่ว่าไม่ได้ให้รู้สึกร้อนการมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้พอลมมันพัดเข้ามาก็คือให้ความเย็นกับตัวบ้านเพิ่มขึ้นอีกเหมือนกันอย่างเหมือนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นที่นั่งภายนอกที่มันก็เหมือนถูกดีไซน์ให้เป็นอุโมงค์ลมที่มันจะเหมือนที่เป็นพ็อกเก็ตนิดนึงแต่ว่าภายนอกข้างหลังออกมามันเปิดกว้างลมมันก็จะไหลโฟลว์ตลอดทั้งวันครับที่พิมพ์บอกว่าตัวแมสอาคารมันก็จะมีการแยกกันเนอะเพื่อเกิดเป็นคอร์ดเป็นอะไรแบบนี้จะเป็นทางอุโมงค์ลมเรามีการแยกออกเป็นกี่ก้อนยังไงบ้างทั้งหมดเนี่ยมันจะเหมือนเป็น3ก้อนหลักๆก็คือก้อนของตัวโถงหลักเองที่เป็นตัวโถงนั่งเล่นแล้วก็ที่อยู่อาศัยแล้วก็จะมีห้องครัวค่ะโซนห้องครัวโซนเซอร์วิสแล้วก็ตรงนั้นก็คือจะเป็นโซนฟิตเนสซึ่งก็จะมีเหมือนเป็นดาดฟ้าไว้นั่งเล่นอยู่ข้างบนด้วยมันก็คือเป็น3ก้อนหลักๆแล้วก็เหมือนตัวโถงหลักกับตัวครัวเมื่อข้างบนมันก็คือเชื่อมกันเป็นตัว L ก็คือเหมือนล้อมขอดของสวนนอกบ้านอีกทีหนึ่งครับที่เหมือนส่วนใหญ่อยากจะเปิดมุมมองในบ้านของตัวเองแล้วก็บล็อกฝั่งที่เป็นถนนหรือเสียงรบกวนข้างนอกไว้อะค่ะครับแล้วก็ถ้าอยากให้พูดถึงดีไซน์หนึ่งว่าการที่มันจะเป็นโมเดิร์นแบบนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าเป็นความต้องการของลูกแล้วคุณแม่เขามีอยากแบบขออะไรนิดๆหน่อยๆไหมเดี๋ยวทำไมสุดท้ายถึงมาเป็นแบบกล่องขาวๆแล้วก็เป็นระแนงซี่ๆเส้นตั้งอย่างนี้เลยคุณแม่นอกจากเรื่องบ้านสวนเนาะเขาก็อยากได้ความเป็น privacy มากๆเขาชอบความเป็นส่วนตัวนิดนึงก็เลยโอเคถ้าแบบจะมีฟาสาดสักอย่างหนึ่งเนี่ยเรามองว่าเราอยากให้มันคีปรูปลักษณ์ความเป็นกล่องไว้อยู่นั่นแหละเป็นกล่องเป็นเมสสี่เหลี่ยมแต่ว่าวัสดุที่มันเอามาใช้แล้วมันแบบมองเฉียงๆอย่างเงี้ยดูทึบดูแบบปิดไว้แต่ว่าพอมองอีกมุมนึงมันก็โปร่งด้วยแสงเข้าด้วยก็เลยมาตอบโจทย์ที่เป็นระแนงสีขาวตรงนี้ค่ะเพราะเหมือนกับว่าก็เน้นเส้นตั้งด้วยแล้วก็คีปรูปลักษณ์ได้ด้วยแต่ว่าความ privacy เมื่อแบบรถขับผ่านไปผ่านมามันก็เหมือนแบบถูกบล็อกไว้ระดับหนึ่งครับจริงๆอย่างนึงที่น่าสนใจของตัวระแนงนี้ปกติหลายๆครั้งพี่จะเห็นใช้เป็นอลูมิเนียมนะแต่ในพิมพ์ก็จะเลือกใช้เป็นเหล็กเลยใช่เป็นเหล็กเพราะรู้สึกว่ามันแบบได้เชฟที่มันบางแล้วก็คลีนตาไปเลยด้วยครับแต่ก็อาจจะมีเรื่องของ maintenance ที่ต้องดูแลนิดนึงโอเคเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยเราก็จะไปไล่ดูบ้านแต่ละจุดเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับก็จะค่อยๆดูตามรูทไล่มาเลยเดี๋ยวให้พิมพ์พาไปครับตอน
นี้ก็ให้พิมพ์พามาดูทางเข้าด้านหน้าจุดแรกเลยนะครับพอเข้ามาก็จะเจอกับที่จอดรถใช่อย่างบริเวณเนี่ยค่ะก็คือจอดรถได้3คันแล้วก็เราจะมีดีไซน์ให้มันมีพื้นที่เก็บของที่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในรถหรือว่าอุปกรณ์ที่แบบเอาไว้ใช้สำหรับงานสวนก็คือเก็บไว้บริเวณนี้ให้หมดเลยให้มันไม่ได้รบกวนกับห้องเก็บของในตัวบ้านและอย่างเมื่อเข้ามาพื้นที่ตรงนี้ค่ะคือดีไซน์ที่ตั้งใจก็คือจะยังไม่อยากให้เห็นพื้นที่ในบ้านทั้งหมดในทันทีอย่างผนังตรงนี้ค่ะก็เลยจะมีความเป็นกึ่งเปิดกึ่งปิดอยู่นิดนึงจะมีอิฐช่องลมที่เราเลือกมาใช้เป็นอิเลเมนต์แรกในเวลาเข้ามาเห็นของบ้านนี้ครับอย่างตรงจุดนี้ก็จะเป็นต้นเสม็ดแดงซึ่งเมื่อกี้เรานั่งอยู่เราก็เห็นเสม็ดแดงเหมือนกันนะแต่จะเป็นอีกฝั่งนึงใช่เหมือนกับให้เรามันเชื่อมโยงทางสายตาไว้นิดนึงว่าแบบเราเคยเห็นต้นนี้ลางๆมาแล้วก่อนเข้าไปถึงตัวบ้านที่จะได้เห็นเต็มๆอีกทีครับทีนี้จากที่จอดรถเนี่ยก็จะเห็นว่าถ้าเรายังไม่ตรงเข้าบ้านเนี่ยมันจะมีอีกทางนึงทางนี้นี่คือพาไปสู่ฟิตเนสกับสวนดาดฟ้าข้างบนค่ะโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้พิมพ์พาไปดูฟิตเนสก่อนได้เลยครับจากที่จอดรถพิมพ์ก็พาเราเดินมาส่วนที่จะเข้าสู่ฟิตเนสก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีการดีไซน์แลนด์สเคปสวยงามเลยมีการเปลี่ยนระดับอะไรอย่างนี้ด้วยนะใช่ให้พูดถึงการดีไซน์ทั้งในเชิงของcirculation แล้วก็เรื่องของแลนด์สเคปนิดนึงครับใช่คือเหมือนตรงนั้นมันถูกชูดมาจากที่จอดรถตรงๆแต่ว่าอย่างตรงเนี้ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็นแบ็คดรอปให้ห้องนั้นด้วยอีกทีนึงที่เหมือนจะมีสวนเป็นปลายสายตามามองต้นไม้ที่เลือกหรืออะไรมันก็จะเลือกที่สีไม่ฉูดฉาดมากให้มันเข้ากับตัวบ้านพอทางเดินมันถูกเปลี่ยนสเต็ปมันก็เหมือนเริ่มเข้าสู่อีกโซนนึงละเริ่มมีความprivate ขึ้นอีกโซนนึงเปลี่ยนระดับเข้าสู่ห้องฟิตเนสของตัวบ้านอย่างโซนผนังตรงนี้ค่ะพอมันมีผนังกั้นอีกทีนึงก่อนที่จะเห็นต้นไม้อ่ะเรารู้สึกว่าพอเชดดิ้งหรือแสงมันลงอ่ะมันแบบมีมิติของผนังมากขึ้นเวลามองแสงลงเล่นไลติ้งแล้วก็ส่วนตรงเนี้ยเราอาจจะเคยเห็นจากทางหน้าบ้านมาแล้วทีนึงแต่ว่าพอมาเห็นจากมุมนี้มันก็จะถูกเห็นอีกแบบนึงผ่านทางช่องลมที่แบบมองเห็นลอดออกไปแต่เท่ากับว่าตรงนี้เนี่ยเราทำเป็นเหมือนแบบสวน2ชั้นเลยเนาะใช่ค่ะก็คือจะมีชั้นหน้าแล้วก็ผนังกั้นแล้วก็ชั้นในใช่ค่ะอันนี้เหมือนเป็นคอร์ดที่เป็นวิวส่วนตัวเลยแต่ตรงนั้นก็คือเหมือนเป็นส่วนที่เห็นครั้งแรกตอนหน้าบ้านกับพวกต้นไม้ที่เลือกอะค่ะมันจะเหมือนเป็นหลิวลู่ลมจะเลือกต้นไม้ที่มันแบบมีความเบาๆไร้ๆนิดนึงพอมองเห็นไล่เลเยอร์กันมามันก็จะเหมือนแบบมีประธานมีผนังที่เป็นแบ็คดรอปแล้วก็มีตัวที่แบบพลิ้วไหวไปตามลมเงี้ยมันก็เลยให้มันแบบไล่เลเยอร์กันไปครับจริงๆอย่างมุมกล้องที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมที่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในห้อง living เองหรือเราออกมาตรงระเบียงสระว่ายน้ำเองก็จะมองเห็นเป็นภาพนี้เลยใช่เลยค่ะแล้วก็จากตรงนี้เนี่ยมันก็จะนำเข้าสู่ส่วนของฟิตเนสซึ่งพิมพ์ไม่บอกแล้วว่ามันจะเป็นแมสที่แยกใหม่ก้อนนึงเลยใช่ค่ะก็คือแยกออกมาให้เหมือนออกกำลังกายริมน้ำริมสวนอย่างที่แจ้งแหละแต่ว่าความพิเศษก็คือมันจะมีบันไดวนที่ชูดขึ้นไปเป็นแบบที่นั่งเล่นดาดฟ้าข้างบนไว้ปาร์ตี้ยามเย็นได้ด้วยเหมือนกันซึ่งในส่วนฟิตเนสเองเนี่ยมันสามารถเปิดบานเลื่อนอะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะก็คือเปิดบานเลื่อนให้ลมโฟล์ได้หมดเลยเหมือนกันค่ะแล้วก็มีวิวทั้งทางด้านหน้าด้านข้างให้มันโปร่งไปด้วยเลยก็คือจะเล่นแบบเปิดแอร์ก็ได้หรือจะเปิดโอเพนแอร์ก็ได้เหมือนกันครับโอเคฮะแล้วก็ส่วนปาร์ตี้ด้านบนนี่เจ้าของก็มีการใช้งานเหมือนกันก็ใช้แต่ว่าอาจจะต้องช่วงเย็นๆหน่อยเพราะช่วงนี้พออีกด้านหนึ่งอะค่ะมันโปร่งช่วงพระอาทิตย์ตกอะไรก็คือเห็นเป็นวิวอีกมุมอีกแบบนึงเลยครับพี่อยากลงดีเทลในส่วนของ Itbox ช่องลมคอนกรีตนิดนึงครับว่าทำไมพิมพ์ถึงเลือกมาเป็นวัสดุนี้เพราะว่าจริงๆถ้าเราจะหาวัสดุที่มันมาก่อเพื่อพังสายตาเนี่ยจริงๆมันก็เลือกได้หลายแบบใช่มีเยอะเลยเพราะตอนนั้นก็เลือกอยู่เยอะเหมือนกันค่ะแต่อย่างที่บอกว่าแบบเราอยากได้อิเลเมนต์ที่มันมีความคล้ายคลึงกับรูปลักษณ์ของตัวบ้านมีความเป็นบล็อกความเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็อยากให้มันมีแพทเทิร์นที่มันแบบเล่นได้หลากหลายความเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้อินบ็อกซ์ช่องลมเราก็มองว่ามันน่าเอามาเล่นดีแล้วมันมีแพทเทิร์นให้เลือกเยอะก็คืออันนี้มันก็คือจะใหญ่กว่าอีกช่องลมทั่วไปที่เราเห็นตามบ้านเนาะมันคือจะเป็นแนวผืนผ้าแล้วก็ไซส์มันก็คือจะสูงขึ้นมาเลยพอมันเอามาต่อเป็นโมดูลเงี้ยมันก็คือมองได้หลายแบบพิมพ์มองจากทางนี้เห็นแบบนึงมองจากทางที่จอดรถมาเห็นอีกแบบนึงหรือว่าแบบมองจากทางตัวบ้านมาโอเคก็เห็นเป็นพาเนลอีกแบบนึงเหมือนกันเล่นไลติ้งไปมีแสงลงอะไรเงี้ยมันสร้างความน่าสนใจให้บ้านได้เยอะเหมือนกันก็คือต้องบอกว่าวิธีการก่อของพิมพ์เนี่ย
มันก็จะแตกต่างจากตรงที่จอดรถ ใช่ อันนั้นคือเราก็ก่อปกติ ก็ปกติ แต่อันนี่คือเหมือนเราเป็นซิกแซกปันปลาอย่างนี้เนาะ ใช่ค่ะเหมือนวางเฉียงๆให้มันมีมิติมากขึ้น ถ้าเกิดว่าดูจริงๆเนี่ยมันเหมือนกับว่าการก่อก็คือมันจะซ้อนเป็นแบบ2ชั้นเหมือนกัน ใช่ ใช่ไหม ค่ะ แล้วก็เหลื่อมกันนิดนึงด้วย เหลื่อมกันนิดนึงเพราะว่าถ้ามันบังกันทั้งหมดมันจะดูทึบไปหน่อยแต่ถ้าเปิดกันทั้งหมดมันก็จะเป็นเหมือนแพทเทิร์นที่วางกึ่งตรงแล้วก็แบบอาจจะยังไม่ใช่ครับแต่ว่าการก่อเนี่ยก็คือเราก็ก่อฉาบปกติเลยไม่จำเป็นต้องมีโครงสร้างอะไรใดๆ ใช่ก็คือมันจะมีทับหลังอยู่ข้างบนอยู่แล้วค่ะตัวข้างล่างก็คืออยู่แนวเดียวกับพื้นไปแหละครับสำหรับ อิฐบล็อกช่องลมคอนกรีตที่บ้านหลังนี้เลือกใช้จะเป็นของแบรนด์ M-Flex Factory นะครับซึ่งจะมีความโดดเด่นแตกต่างจากอิฐบล็อกของแบรนด์อื่นๆทั่วไปในเรื่องของคุณภาพนะครับเขาจะเป็นอิฐบล็อกช่องลมที่มีเนื้อผิวคอนกรีตที่เรียบเนียนเนื้อละเอียดแล้วก็ขอบมันจะมีความคมชัดมากๆเลยนะครับซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะเลือกใช้เป็นรุ่น Square Series นะครับก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็จะเป็นรุ่นที่มีชื่อ ALS กับ AL นะครับก็จะมีใช้ทั้งบริเวณพื้นที่ผนังด้านนี้แล้วก็ตรงในส่วนของที่จอดรถเลยนะครับซึ่งจะเห็นว่าฟอร์มของอิฐบล็อกช่องลมคอนกรีตที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะเข้ากับบ้านในสไตล์โมเดิร์นหรือว่ามินิมอลนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีเรื่องของฟอร์มที่มีความหลากหลายมากๆเลยนะครับทั้งจัตุรัสผืนผ้า2ช่อง4ช่องเป็นก้อนคู่ย่อมุมหรือว่าซ้อนชั้นนะครับโดยขนาดของแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะลดหลั่นกันอย่างเป็นระบบทำให้เราสามารถจะนำแต่ละรุ่นเนี่ยมาผสมผสานแล้วก็จัดวางให้เกิดแพทเทิร์นที่หลากหลายได้ครับนอกจากดีไซน์ในรุ่น Square Series แล้วนะครับเขายังมีดีไซน์อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Circular Series สำหรับใครที่ชอบรูปทรงวงกลมครึ่งเสี้ยวเกล็ดปลามี Classic Series ครับที่เขาผสานลวดลายทางวัฒนธรรมเข้าไปเช่นลายจีนลายดอกบัวลายดอกไม้มี Freeform Series นะครับที่เล่นกับรูปทรงเลขาคณิตที่ซับซ้อนหรือพริ้วไหวเช่นหกเหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนหรือว่านาฬิกาทรายครับมีรุ่น Net Series ครับก็จะเป็นรุ่นที่เสริมเรื่องความปลอดภัยด้วยการติดตั้งตะแกรงนิรภัยที่ไม่สามารถตัดให้ขาดด้วยของมีคมทั่วไปแถมยังมีการพ่นเคลือบที่ป้องกันสนิมด้วยครับมีรุ่นที่สามารถจะกันฝนได้ 100% เลยนะครับแต่ลมก็ยังสามารถผ่านได้ด้วยกรรมวิธีพิเศษของการหล่อบล็อกคอนกรีตให้เป็นชิ้นเดียวอีกรุ่นที่เจ๋งก็คืออิฐบล็อกรุ่นผสมสีพิเศษที่จะมีการผสมสีลงไปในเนื้อคอนกรีตเลยนะครับไม่ใช่แค่การพ่นหรือทาสีทับโดยสามารถทำได้ทุกเฉดที่เราต้องการเลยนะครับและรุ่นที่ผมสนใจมากๆกับ Special Materials นะครับซึ่งถูกพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ด้านความยั่งยืนมีทั้งอิฐบล็อกที่ผสมกากกาแฟอิฐบล็อกผสมฟางข้าวอิฐบล็อกผสมเศษธนบัตรและอิฐบล็อกผสมดินธรรมชาติครับนอกจากนั้นเรายังสามารถเข้าไปดูซีรีส์อื่นเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ด้วยนะครับเราจะเห็นเลยว่าทาง M-Flex Factory เนี่ยเขาตั้งใจสร้างวัสดุที่ไม่เพียงตอบโจทย์ด้านการออกแบบนะครับแต่ยังคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ชุมชนในระยะยาวแล้วก็ในการผลิตของเขาเนี่ยก็ยังเกิดขึ้นโดยช่างผู้มีประสบการณ์แล้วก็ทักษะต่างๆอย่างครบถ้วนเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอิฐบล็อกช่องลมคอนกรีตแบรนด์ M-Flex Factory เนี่ยนะครับสามารถไปดูของจริงได้ที่โชว์รูมแถวนนทบุรีนะครับแล้วผมจะขึ้นคอนแทคไว้ให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปด้วยครับก็เดินย้อนกลับเข้ามานะครับจากที่จอดรถถ้าเกิดว่าเดินตรงเข้ามาเนี่ยก็จะผ่านส่วนของมานั่งที่เรานั่งเปิดคลิปกันนะแล้วก็จะมาเจอกับพื้นที่ส่วนตรงนี้ซึ่งอันนี้พิมพ์มีการบอกแล้วว่ามันเป็นเหมือนช่องลมเลยจริงๆมันทำหน้าที่เหมือนเป็นโฟเย่เป็นเฉลียงของหน้าบ้านที่พอเข้ามาปุ๊บอาจจะนั่งพักก่อนวางกระเป๋าจริงๆตรงนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งของเจ้าของบ้านเหมือนกันที่อยากมีพื้นที่เอาไว้นั่งเล่นได้แม้วันที่แบบฝนตกออกมานั่งกินข้าวออกมานั่งเล่นโอเคจากที่ฝนตกต้องเข้าบ้านแล้วก็แบบเฮ้ยเราก็มานั่งกินข้าวฝนตกลมเย็นๆบ้างดีกว่าตอนนี้คือต้นเสม็ดแดงเป็นเหมือนมันก็ให้เหมือนใช้ประโยชน์ได้ถึงชั้น2เลยด้วยเพราะขึ้นทะลุขึ้นไปเลยก็คือแดดลมอะไรก็คือเข้าตรงนี้ได้ทั้งหมดจริงๆพี่ก็รู้สึกชอบมุมแบบนี้นะทั้งจุดนี้เองแล้วก็ทั้งจุดที่เรานั่งด้านหน้าพี่ว่าพิมพ์ก็ดีไซน์มาดีแล้วมันก็น่านั่งจริงๆแล้วก็คุณแม่ก็อาจจะชอบด้วยใช่มันได้ใช้มันก็เหมือนเป็นที่นั่งในสวนนะคะแต่ว่าแบบก็ยังอยู่ในตัวบ้านนะไม่ได้ร้อนเกินไม่ได้อะไรอีกอย่างหนึ่งที่พี่เห็นก็คือตั้งแต่ที่จอดรถพอเราเดินขึ้นมาเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนระดับมาเรื่อยๆเลยนะซึ่งจริงๆตรงที่จอดอ่ะพอขึ้นมาจากถนนก็มีการเปลี่ยนระดับขึ้นมาสเต็ปนึงแล้วถือว่ายกขึ้นมาสูงเหมือนกันนะใช่เหมือนโดยรวมมันจะยกประมาณเมตร20อะไรประมาณเนี้ยค่ะก็คือลูกค้าก็คือคอนเซิร์นเรื่องแบบฝนตกน้ำท่วมด้วยเหมือนกันเพราะว่าข้างๆถนนมันค่อนข้างต่ำก็เลยอยากยกมาแต่ทีนี้เหมือนกับพอเราดีไซน์อยากให้มันมีความเป็นสวนไม่อยากให้เหมือนเป็นบันไดชันๆขึ้นบ้านก็เลยจะค่อยๆสเต็ปขึ้นมาเหมือนพอมาถึงตรงเนี้ยมันก็เหมือนเป็น
ชานใหญ่ๆละไม่ได้ถูกมองว่าเป็นบันไดละก็เลยค่อยๆไล่ขึ้นมาดีกว่าครับแต่จริงๆถ้าวันหนึ่งเกิดเราอยากเปลี่ยนตรงนี้ให้มันเป็นแรมป์เผื่อรองรับการใช้งานผู้สูงอายุก็ได้อยู่นะก็คือคิดว่าระยะเพียงพอเพราะว่าค่อนข้างเทคออกมาค่อนข้างยาวครับอย่างหนึ่งที่พี่สังเกตเห็นก็คือตั้งแต่พื้นที่ที่จอดรถไล่มาถึงบริเวณนี้เนี่ยในส่วนของผนังเองพิมพ์ก็จะเลือกดีไซน์เป็นแบบปูนเปลื่อยนะซึ่งจะแตกต่างจากด้านบนที่มันเป็นแบบมีการทาสีขาวใช่ค่ะเหมือนด้วยข้างล่างมันมีความเป็นสวนมีแบบต้นไม้มีกวนมีหินแล้วก็แบบไม้จริงที่อย่างตรงนี้ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้จริงล้อมกับต้นไม้จริงๆอีกทีนึงพอข้างล่างเรามองว่าพอมันแบบเป็นวัสดุธรรมชาติทั้งหมดการใช้ปูนเปื่อยมันน่าจะมีความที่เป็นแบบสัจจวัสดุมากกว่าพอมาใช้มันจะน่าจะส่งเสริมกันน่าจะเบลนด์ไปด้วยกันได้มากกว่าพอข้างล่างมันเป็นสีเทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วข้างบนเป็นสีขาวเรารู้สึกว่ามันยิ่งทำให้ข้างบนป๊อปอัพขึ้นด้วยเหมือนกันก็เน้นความเป็นกล่องขึ้นมาอีกทีนึงด้วยสีอย่างพื้นเป็นสีดำผนังข้างล่างเป็นสีเทาแล้วข้างบนให้มันแบบเป็นสีขาวขึ้นมาเนี่ยมันก็เหมือนช่วยส่งเสริมกันอีกทีนึงด้วยครับก็จะดีไซน์ตรงฐานให้มันเข้มๆหน่อยใช่โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นพื้นที่เก็บรองเท้าเพิ่มเติมใช่ค่ะเวลาเข้าบ้านมานั่งถอดรองเท้าอะไรก่อนขึ้นบ้านโซนนี้แล้วก็ส่วนของห้องครัวก็จะเป็นประตูบานนี้ใช่ค่ะคือเข้าไปทางโซนเนี้ยก็คือเป็นโซนครัวและโซนเซอร์วิสครับเวิร์กกับลูกค้ากับเจ้าของบ้านเนาะว่าแบบเฮ้ยแบบเขาทำครัวขนาดไหนจริงจังแค่ไหนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็ทำแบบจริงจังเลยอยากได้ฟังก์ชันครบเลยเหมือนกันก็ด้วยเรื่องของเวลาซื้อของมาอยากเก็บง่ายๆเลยด้วยโอเคแล้วก็เสนอไว้ว่าโอเคงั้นเราลองแยกครัวออกมาไหมก็คือฟังก์ชันจริงจังอยู่ฝั่งนี้ไปเลยครับซึ่งก็ถือว่าเป็นครัวที่พี่ว่าก็ดีไซน์มาสวยงามเลยแล้วมันก็มีมุมมองที่มองไปเห็นตัวต้นไม้เห็นที่จอดรถด้านหน้าได้ด้วยแล้วก็ไอเดียของการแยกครัวพี่รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแบบบ้านต่างจังหวัดที่พี่เคยเห็นเหมือนกันบางทีก็จะแยกก้อนครัวออกมาแล้วเรารู้สึกว่าจริงๆมันเวิร์กนะแล้วก็มันเป็นจุดที่พิมพ์ก็ทีว่าครัวเนี้ยบ้านนี้เขาไม่ได้มีเมดใช่ไหมไม่ได้มีเมดค่ะเจ้าของก็คือใช้งานใช่เป็นคนใช้งานเองใช้งานจริงทำกับข้าวทำขนมก็ทำในครัวนี้หรือบางทีก็ทำเสร็จยกมาก็กินตรงนี้ได้เลยก็ถือว่าการจัดวางแปลนที่มีการแยกครัวแบบนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองเอาไปดูเป็นไอเดียได้เดี๋ยวจากตรงนี้ให้พิมพ์พาเข้าไปในบ้านกันนะครับตอนนี้พิมพ์ก็พาเข้ามาภายในส่วนของบ้านแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันหลักเลยใช่คือโถงเนี้ยเหมือนเป็นโถงที่เขาอยู่หลักๆเลยแหละก็เป็นฟังก์ชันทุกอย่างก็จะอยู่ในโซนนี้ก็คือไล่ออกมาตั้งแต่ทางเข้าก็จะมีแพนทรีที่เป็นแบบโคฝรั่งมีที่นั่งเป็นสตูบาร์ให้ลูกค้าแบบเผื่อนั่งกินกาแฟกินไวน์คืออยู่บริเวณนี้แล้วก็มีโซนดิเนิ่งลิฟวิ่งรวมไปถึงแบบโถงบันไดก็คืออยู่เป็นแพ็คหลักของตรงนี้ทั้งหมดเลยอย่างความพิเศษของตรงนี้ค่ะคือเหมือน2ข้างของห้องเราดีไซน์ให้มันเป็นเหมือนกระจกบานเลื่อนที่สามารถเลื่อนเก็บได้ทั้งหมดเลยพอซ้ายขวาเลื่อนเก็บทั้งหมดพื้นที่ตรงนี้ไปจนทางสวนทั้งหน้าและหลังมันก็จะเหมือนไม่มีบัลเลอรี่เลยอย่างข้างหน้านี้ก็จะมีระเบียงสระว่ายน้ำแล้วก็ต้นโอลีฟที่เราเห็นไปเมื่อก่อนหน้านี้หรือโซนข้างหลังค่ะก็เป็นสวนที่คุณแม่เขาแบบจัดเองเลือกต้นไม้เลือกหินอะไรมาเองว่าแบบเขาชอบแบบนี้นะอะไรเงี้ยพอตรงนี้เปิดหมดโอเคลมโฟลว์ได้หมดถ้าไม่เปิดแอร์ก็คือยังแบบใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ได้เหมือนกันแมวเมื่ออะไรก็จะเจ้าของบ้านก็จะใช่ก็จะมาอยู่ด้วยกันกองอยู่ตรงนี้แหละค่ะซึ่งอย่างน้องแมวเองเนี่ยเมื่อกี้พี่ก็เห็นว่าเขาไปอยู่บนหินที่คุณแม่จัดเหมือนกันใช่ก็นอนเย็นๆอยู่ข้างนอกมาเข้ามาเบื่อมานั่งบนโต๊ะกินข้าวอยู่ข้างในบ้างอันนี้คือเป็นปกติของเขานะใช่เขาก็เดินเป็นอิสระของเขาอยู่อย่างนี้เลยครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นสเปซดับเบิลรูมอันนี้สูงประมาณสักเท่าไหร่ฮะอันนี้เหมือน2ชั้นก็คือจะอยู่ที่ประมาณเกือบ7 เมตรให้มันโปร่งด้วยรับกับทั้งแกนนี้ที่โปร่งอีกแกนนึงก็สูงโปร่งขึ้นด้วยหรือตรงไปถึงบันไดก็เลยดีไซน์ให้มันเป็นบันไดลอยที่รับกับความโปร่งตรงนี้ไปเลยให้มันแบบเป็นห้องกว้างๆโถงใหญ่ๆไปเลยแล้วก็จะเชื่อมโยงกับชั้น2ที่เป็นคอริดอร์ด้วยนะใช่เป็นทางเดินใครเดินไปเดินมาก็เห็นกิจกรรมข้างล่างตรงนี้ครับในส่วนของมุมมองอย่างที่พิมพ์บอกไปคือด้านหลังนอกจากเห็นสวนแล้วด้านหน้าก็คือจะมองกลับไปตรงวิวที่เรามีการคุยกันก่อนหน้านี้แล้วนะแล้วก็เห็นในส่วนของห้องฟิตเนสด้วยใช่ฟิตเนสสวนสระว่ายน้ำคือมุมนี้คือเป็น private court ที่เหมือนกับเราสร้างวิวของเราเองขึ้นมาเป็นแบบวิวส่วนตัวจากข้างในครับเราจะเห็นว่าพอที่ดินมันเป็นแบบหน้ากว้างอย่างเงี้ยเราสามารถวางฟังก์ชันแบบแผ่เป็นหน้ากระดานอย่างนี้ได้เลยใช่แล้วก็เล่นได้ค่อนข้างเยอะค่ะ
ในส่วนของอินทีเรียพิมพ์ก็ดีไซน์เองเหมือนกันดีไซน์เองค่ะแต่ว่าอย่างเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวอย่างเงี้ยก็คือไปเลือกกับลูกค้าเลยว่าเขาชอบประมาณไหนอะไรอย่างนี้แล้วเราก็โอเคอันนี้ไปกับโทนสีของบ้านได้นะหรืออย่างโซฟานี้เขาก็อาจจะคอนเซิร์นเรื่องเพทเฟรนลี่ก็จะตอนไปเลือกก็แบบโอเคระบุเรื่องผ้าเรื่องอะไรเป็นพิเศษอย่างส่วนของโซฟาเนี่ยที่บอกว่าตัวผ้ามันจะเป็นเพทเฟรนลี่คือมันเป็นยังไงครับมันจะมีความหนาใช่ค่ะแล้วมันรอยขีดข่วนได้ใช่มันเป็นผ้าชนิดพิเศษที่แบบว่าแมวเล็บข่วนอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้แบบทิ้งรอยไว้หรือว่าน้ำหกก็เช็ดทันมันฟีลอย่างนั้นครับแต่ว่าโทนสีก็จะเน้นเป็นแบบขาวเทาใช่ให้มันแบบสว่างไว้ก่อนให้มันโปร่งแล้วก็ความสว่างมันน่าจะทำให้มันน่าอยู่ขึ้นแล้วก็อย่างพื้นกระเบื้องเองเนี่ยเมื่อกี้เรามีการคุยกันว่ามันจะออกแบบเหมือนด้านๆหน่อยใช่เพราะว่าถ้ากลอสไปลูกสาวอาจจะไม่ชอบแต่ถ้ามันแบบสาดเท้าไปคุณแม่อาจจะไม่ชอบอย่างตรงนี้มันก็เลยจะเป็นผิวแบบกึ่งมันเป็นผิวฮอนนิดนึงกับไซส์ของกระเบื้องที่ค่อนข้างใหญ่อะค่ะให้มันดูเหมือนไม่ได้มีรอยต่ออยู่เยอะก็ที่เน้นเรื่องความโปร่งให้ความแบบเรียบไปทั้งหมดเลยแต่ว่าก็ชอบในส่วนของการคุมโทนสีนะครับทุกอย่างก็จะออกมาขาวๆเทาๆแต่ว่าจะมีส่วนของผนังด้านหลังก็จะมีออกฟ้าๆเขียวๆหน่อยๆด้วยความที่เขาแบบชอบวัสดุที่เป็นหินด้วยแล้วก็อยากดีไซน์ให้มีสระว่ายน้ำสีฟ้าก็แซมแต่ละจุดไปให้มีสีฟ้าอยู่บ้างสีเขียวกระจายอยู่บ้างครับจริงๆพอเราเข้ามาดูด้านในสเปซมันดูโปร่งแต่ว่าตัวฟังก์ชันพี่ก็คิดว่ามันก็อยู่ในขนาดที่มันกระชับกำลังดีนะคือมันไม่ได้ดูแบบโอ้โหเหลือพื้นที่หลงหรือว่าโหว่งเกินไปอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่ามันให้มันกำลังดีการใช้งานเพราะบางทีถ้ามันใหญ่ไปมันจะเหงานิดนึงแต่แบบโอเคอันเนี้ยกำลังดีตอนนี้แมวเขารู้มุมไปอยู่ฟอร์กราวอย่างนี้เลยนะนอกจาก living dining pantry แล้วเนี่ยจะมีประตู1บานตรงนี้เป็นห้องน้ำค่ะห้องน้ำแขกใช้ได้ด้วยก็คือจะใช้สกายไลท์ใช้มีหน้าต่างที่มองเห็นสวนแบบวับๆแวมๆนิดนึงให้มันไม่รู้สึกว่าเป็นห้องน้ำแบบจริงจังขนาดนั้นก็ให้มันมีแสงเข้ามีอะไรโปร่งตามที่คอนเซ็ปต์ที่เราอยากได้ครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีประตูอีก1บานครับอันนี้เป็นห้องอะไรนะอันนี้เป็นห้องนอนแขกค่ะก็คือเผื่อไว้รับรองแขกหรือแบบเผื่อคุณแม่ตอนแบบแก่ตัวขึ้นก็คืออาจจะย้ายมาอยู่ข้างล่างตรงนี้ได้เหมือนกันเพราะตรงนี้ก็เป็นแบบห้องนอนที่แบบเทควิวสระว่ายน้ำเลยก็คือพูลแอคเซสเลยเห็นสวนเห็นสระได้เลยเหมือนกันจะมีประตูบานเลื่อนที่ออกระเบียงได้เลยใช่ไหมใช่ค่ะแล้วก็มีห้องน้ำมีตู้เสื้อผ้าเลยในตัวครบเรียบร้อยไว้รองรับสำหรับเรื่องนี้ด้วยแล้วเหมือนกันครับโอเคเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พิมพ์พาให้ไปดูชั้น2กันต่อครับก็เดินขึ้นมาที่ชั้น2แล้วนะครับอย่างที่เมื่อกี้เราพูดเกริ่นไว้นิดนึงว่ามันก็จะเป็นคอริดอร์ยาวๆเลยนะที่มองลงไปเห็นข้างล่างได้ถูกต้องค่ะก็คืออย่างชั้น2เนี่ยฟังก์ชันของมันก็คือเป็นห้องนอนซะส่วนใหญ่มีห้องนอนคุณแม่ห้องนอนมาสเตอร์ก็จะมีห้องพระแล้วก็แบบโซนโชว์ของโซนเก็บของอะไรนิดหน่อยแต่ความพิเศษของชั้น2ก็คือประตูมันจะมีประตูให้น้องแมวเดินทะลุหัวท้ายได้ก็คือเขาก็จะเป็นอิสระของเขาเลยเดินเข้าออกห้องไหนตามใจตัวเขาได้เลยกับผนังตรงนี้ค่ะที่เป็นฟาสาดที่เห็นจากทางหน้าบ้านเมื่อกี้พอมองจากมุมเนี้ยมันจะรู้สึกว่าโปร่งแหละมันจะไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบถูกปิดถูกให้มันบังจนทึบมองลงไปก็คือเห็นเป็นวิวของสวนด้านล่างหรือบริเวณพื้นตรงนี้ค่ะก็เหมือนทำเป็นสวนกวดนิดนึงให้มันคอนเนคกับพื้นที่ของด้านล่างด้วยเหมือนกันครับจริงๆตรงนี้ก็คือในแต่ละช่วงเวลามันก็จะเกิดมิติของแสงเงาที่ต่างกันไปเนอะก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เวลาเราจะเดินเข้าห้องนอนเข้าอะไรเงี้ยก็ได้มองเห็นธรรมชาติไปด้วยเทควิวเห็นข้างหน้าใครไปใครมาอะไรอย่างนี้ได้ด้วยค่ะครับแล้วก็ห้องนอนอย่างที่พริมบอกก็คือแยกคนละปีกเลยเนาะใช่งั้นเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้เป็นห้องนอนคุณแม่ก่อนครับนี่เขาชื่ออะไรนะพริมตัวนี้เขาดีค่ะเขาตามไปทุกที่จริงๆนะใช่ติดคนแล้วรับแขกให้ทุกคนแล้วก็อย่างที่พริมบอกคือพอประตูของห้องนอนทั้ง2บานเนี่ยมันมีช่องสำหรับแมวประตูของแมวเขาจะเข้าออกได้ตลอดเลยเดี๋ยวถามพริมก่อนว่าห้องนอนของคุณแม่ทำไมถึงเลือกให้มาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ในเรื่องของตำแหน่ง
แล้วก็มุมมองต่างๆเป็นยังไงบ้างฮะค่ะถ้ามุมมองเนี่ยคือคุณแม่เขาก็อยากเห็นหน้าบ้านว่าแบบว่าเพราะด้วยความที่ญาติเขาอยู่รอบๆนั่นแหละเขาก็อยากมองไปเห็นโอเคตรงนั้นใครมาตรงนี้คนนู้นแวะมาหรือเปล่าไม่ได้ใช้ฟังก์ชันอะไรเยอะมากหรอกค่ะเขาต้องการแบบพื้นที่ที่มันกระทัดรัดอย่างตรงเนี้ยเขาบอกว่าโอเคเผื่อเขากลับบ้านมายังไม่อาบน้ำก็มานั่งเล่นนอนเล่นตรงนี้ได้นั่งอ่านหนังสือนั่งดูวิวอะไรตรงนี้ไปหรือแบบพวกห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเคต้องการที่มันแบบคอมแพคแบบกระทัดรัดตัวไปเลยไม่ต้องดูแลอะไรเยอะก็คือมีทุกอย่างในตัวครบห้องน้ำตรงนี้ถ้าเป็นชั้น2ก็คือมีห้องน้ำที่เล่นสกายไลท์ให้แสงธรรมชาติเข้าหน้าต่างใหญ่โป่งๆอยู่ข้างบนหน่อยจริงๆก็จะเห็นว่าพิมพ์ให้ความสำคัญกับเรื่องของแสงนะคือห้องน้ำเนี่ยเราจะมีสกายไลท์ให้ทุกห้องเลยใช่ถ้าแบบอยู่ข้างบนหรืออยู่โซนที่แบบโชว์ข้างล่างเนี่ยก็คือจะเน้นให้มันมีแสงเข้ารู้สึกว่ามันมันทำให้ห้องน้ำดูแบบโป่งขึ้นทั้งในหน้าต่างเราเปิดและไอ้แกนหนึ่งที่เปิดได้ก็คือข้างบนก็เอามาเล่นด้วยให้หมดเลยแล้วก็ในส่วนของมุมมองที่มองไปด้านหน้าเนี่ยอย่างตรงเนี้ยมองไปเราจะเห็นฟิตเนสเห็นดาดฟ้าฟิตเนสด้วยแล้วก็ตรงนี้มีประตูที่ออกไประเบียงได้ด้วยใช่ค่ะก็คือห้องนอนคือจะมีระเบียงทั้งหมดทุกห้องเพื่อออกไปดูข้างนอกได้คือเบื่อเอาไปคุยโทรศัพท์อะไรก็ใช้อะไรในห้องนี้ได้ทั้งหมดเลยหรือสมมติถ้าเกิดว่าลูกออกกำลังกายว่ายน้ำอยู่ในฟิตเนสก็มองเห็นนะใช่ค่ะโอเคครับเดี๋ยวจากห้องนี้เราจะไปดูอีกแกนหนึ่งปีอีกฝั่งหนึ่งเลยก็จะเป็นห้องนอนของลูกมาสเตอร์ใช่ค่ะโอเคครับไปเดี๋ยวให้คลาวดี้พาเราไปนะคลาวดี้พาไปหน่อยได้ไหมนำไปเลยเหมือนมันเข้าใจเรานะมันพาเราไปจริงเข้ามาในห้องนอนของลูกสาวแล้วนะครับโอ้ห้องนอนใหญ่เลยแล้วก็กินพื้นที่แบบอีกฝั่งนึงเลยนะทั้งปีกเลยทั้งปีกเลยเต็มนี่เข้ามาก็จะแบ่งโซนเป็นแบบข้างหน้าเป็นโซนwalk-in closet ค่ะอันนี้เหมือนเป็นโจทย์ที่เขาแบบอยากได้ตั้งแต่ต้นเลยเพราะเขาเหมือนเป็นผู้หญิงชอบแต่งตัวเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรเงี้ยก็เลยเอาเป็นจุดแรกที่เข้ามาในห้องแล้วเห็นเลยก็เป็นตู้เสื้อผ้าล้อมมีไอแลนด์ตรงกลางก็คือโซนให้ครบครันสำหรับการแต่งตัวเขาเลยกลับมาถึงเห็นเสื้อผ้ากระเป๋าโอเคมันน่าจะฟูลฟิลเขาหน่อยแล้วก็อย่างไล่ไปค่ะทางข้างหลังก็จะเป็นห้องน้ำก็คือตรงนี้อาจจะมีความเรียบหรูเพิ่มขึ้นมานิดนึงมีใช้ผนังหินที่เป็นสีดำสีเข้มหรืออย่างให้มันไล่ไปจากโซนแต่งตัวค่ะที่มีความแบบคลิปดำมีความเป็นกลอสอะไรขึ้นมาเพราะโซนนี้เขาก็เลยอยากให้มันแบบดูเรียบหรูหน่อยให้มันมีเฟมินีนขึ้นมานิดนึงเหมือนเพิ่มความแบบโมเดิร์นลักชัวรี่ใช่เข้ามาอยู่ในโซนนี้แต่ก็จะไม่ให้แบบทิ้งจากตัวบ้านขนาดนั้นอย่างห้องน้ำเองก็ยังคงมีสกายไลท์มีช่องแสงเหมือนเดิมนะใช่ก็เป็นคอนเซ็ปต์ของเราที่แบบว่าอยากเห็นต้นไม้ด้วยเห็นแสงธรรมชาติด้วยแล้วก็สกายไลท์ถ้าเล่นตรงไหนได้ก็คือพยายามเอามาใช้ให้ครบทุกจุดครับแล้วก็พอเราเดินผ่านมาปุ๊บตรงนี้มันจะเป็นจุดที่เหมือนเรามีการคว้านพื้นที่นะแล้วก็ต้นไม้นี้คือเป็นต้นที่อยู่ตรงโซนข้างล่างจากที่เห็นจากตรงจอดรถขึ้นมาใช่ค่ะต้นไม้ตัวนี้ก็คือเหมือนให้เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของห้องนี้ไปเลยแหละเพราะว่ามองจากมุมนั้นก็เห็นเดินมาก็เห็นหรือแบบโซนนั่งเล่นโซนแบบที่นอนตรงเนี้ยมองไปก็คือเห็นแสงไล่ๆขึ้นมาจากทางด้านล่างครับอย่างตรงนี้ก็คือเป็นเสม็ดแดงเนาะขึ้นมาเราจะเห็นเป็นยอดสีเขียวๆแบบมองไปทางนั้นก็เห็นสวนแล้วให้มันเป็นวิวที่เห็นจากภายในอะค่ะเพราะอย่างภายนอกตรงเนี้ยด้านที่ติดกับถนนหลักทั้งสองฝั่งแล้วก็คือบล็อกมันไว้ทั้งหมดเลยตรงนี้ก็คือเป็นมุม private ของเราเองครับแล้วก็ส่วนห้องนอนนี้เนี่ยก็จะยังมีระเบียงที่พิมพ์บอกแล้วเหมือนกันนะว่าเราจะมีระเบียงให้ทั้ง2ห้องเลยใช่ค่ะอย่างอันนี้ก็คือระเบียงใหญ่เลยค่ะแล้วก็แบบมองไปก็คือเหมือนเห็นเป็นฟาสาดสระว่ายน้ำที่ขนานไปกับตัวบ้านแล้วก็เห็นทุกอย่างในบ้านนี้เลยเพราะว่ามันเป็นแบบปีกของตัว L เนาะที่เห็นภาพรวมทั้งหมดของบ้านเห็นบันไดวนเห็นดาดฟ้าตรงนั้นอย่างตัวระเบียงเองนี้นอกจากจะออกไปจากห้องนอนได้แล้วจริงๆโถงคอริดอร์ก็ได้ด้วยเหมือนกันเชื่อมกันได้ทั้งครับในส่วนของอินทีเรียในห้องนอนลูกเนี่ยจะรู้สึกได้ว่ามีความแบบลักชัวรี่ขึ้นมาเพิ่มเติมนะลักชัวรี่แล้วก็มีความละมุนขึ้นมานิดนึงอย่างเฟอร์นิเจอร์อย่างอันเนี้ยค่ะก็คือจะมีความโค้งมนแล้วก็ใส่ความหวานขึ้นมาอีกหน่อยนึงคือแบบมีคลิปสีทองสีกลอสขึ้นมาแต่ก็คือภาพรวมคืออยากให้มันเป็นโทนสว่างหรือแบบผนังพาเนลที่มีความเป็นลอนเป็นมุมอะไรเงี้ยรู้สึกว่าพอมันเป็นผู้หญิงแต่งตัวอะไรเงี้ยอย่างนี้มันก็คือ
รู้สึกว่ามันกระจุกกระจิกน่ารักขึ้นมีมุมให้เขาแบบแชะภาพอะไรได้เวลาอยู่ในห้องแต่พี่ก็ชอบที่พิมพ์บอกว่าตรงนี้มันด้วยความที่มันเป็นก้อนที่มันอยู่ติดถนนนะเราก็เลือกที่จะทำให้ส่วนนี้ปิดทึบเลยใช่แล้วก็ให้มองเข้ามาวิวด้านในแทนเดียวแล้วอย่างอันนี้คือฟังก์ชันของปีกนี้ก็คือครบครันทุกอย่างมีมุมทำงานเดี๋ยวนี้ที่มี work from home ได้ก็จัดมุมทำงานไว้เลย1โซนประชุมอะไรตรงนี้ได้เลยใช่หรือว่าตรงนี้ก็มีโซนนั่งเล่นเพราะแบบเหมือนกันก็คือจะมีนิสัยว่าแบบสมมติยังไม่อาบน้ำก็จะไม่ขึ้นเตียงก็จะมีโซนตรงนี้นั่งเล่นก่อนแล้วก็โอเคอาบน้ำแล้วก็ค่อยมาพักผ่อนที่เตียงไปครับแล้วก็เราย้อนไปนิดนึงว่าก่อนที่เราจะเข้ามาในห้องนอนเนี่ยก็จะมีส่วนของห้องพระด้วยใช่ห้องพระนี่ก็คือเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่คุณแม่เขาก็อาจจะได้มาใช้บ่อยอยู่แต่ถ้าจะให้เป็นห้องปิดทึบเลยมันอาจจะดูแบบอึดอัดไปหน่อยก็คือสร้าง private court ขึ้นมาก็คือเป็นต้นที่ขึ้นมาจากตัวชานโฟเย่ด้านล่างก็คือให้เห็นเป็นย่อสีเขียวมีเชดดิ้งลงคุณแม่ก็นั่งสมาธิอะไรอยู่ในห้องนี้ได้เลยนั่งไปยาวๆครับก็จะเห็นว่าอย่างตัวเสม็ดแดงทั้ง2ต้นคือซึ่งก็เป็น2จุดที่เราไปนั่งคุยกันข้างล่างเนี่ยมันก็ให้ประโยชน์กับชั้น2ด้วยใช่ก็คือมันก็คือปลูกทะลุขึ้นมาจากชั้น1ถึงชั้น2แสงลมเข้าอย่างที่บอกตรงนี้เป็นวอยก็คือมีทั้งตัวหน้าต่างที่เป็นฟิกแล้วก็ตัวหน้าต่างที่เปิดได้ให้ถ้าเปิด2ฝั่งคือให้ลมโฟลว์ทั้งห้องนี้ได้เหมือนกันครับจากที่ดูบ้านเสร็จเรียบร้อยครับก็ชวนพิมมานั่งริมสระว่ายน้ำนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากถามพิมก็คือความรู้สึกของการที่ได้มาออกแบบบ้านหลังนี้จริงๆแล้วในตอนที่พิมออกแบบก็คือทำงานมาระยะนึงแล้วนะแต่ก็ถือว่าเป็นบ้านหลังแรกที่เราได้ทำเองในนามของพิมเองเต็มตัวเนาะใช่ก็คืออยากให้มันถูกใจลูกค้าแหละแล้วก็โอเคพัฒนาจนไปถึงเรื่องเข้ามาก่อสร้างจริงก็รู้สึกว่าได้อะไรเยอะเหมือนกันเพราะว่าต้องดีลเองผู้รับเหมาเองเรื่องก่อสร้างวัสดุอะไรดูเองทั้งหมดก็รู้สึกว่านอกจากลูกค้าชอบเราก็แบบอยากให้มันเป็นงานที่เราชอบด้วยเหมือนกันรายละเอียดต่างๆก็คือแบบก็จะใส่ให้มันแบบเต็มที่ไปเลยแต่มันก็จะมีบางจุดค่ะที่แบบว่ามันก็พอมันลูกค้ามาอยู่จริงเนี้ยเราอาจจะมองข้ามไปบ้างก็มีเหมือนกันอย่างง่ายๆอย่างต้นโอลิฟต้นเนี้ยเหมือนช่วงแรกมันยังเซนซิทีฟกับที่ใหม่อยู่พื้นดินที่มันถูกขุดลงไปเป็นแอ่งมันก็เหมือนรากมันถูกแช่น้ำอยู่ด้วยพอเหมือนกับเราเรียนรู้แล้วว่ามันต้องแฮนเดิลกับต้นนี้ยังไงก็คือจะต้องมีการปรับแลนด์สเคปเพิ่มเติมนิดนึงซึ่งบางอย่างเราก็จะค่อยๆรู้ขึ้นมาทีหลังตอนที่แบบมันได้อยู่ไปพักนึงแล้วมีคนมาใช้จริงอยู่กับพื้นที่นี้จริงๆบางอย่างมันก็ก็เลยต้องถูกค่อยๆเรียนรู้เพิ่มเติมไประหว่างที่ทำไปด้วยซึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าคืออย่างบางคนเองเป็นสามีที่อาจจะมีประสบการณ์ทำงานเยอะแล้วแต่ว่าในหน้างานหรือว่าพอหลังจากที่เจ้าของเข้ามาใช้งานจริงมันก็ยังมีจุดที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนกันมันจะเจอจุดไม่คาดฝันเยอะเหมือนกันหรือบางจุดที่แบบเราต้องแลกมานะอย่างเช่นอย่างบ้านเนี่ยค่ะพอเป็นสีขาวอ่ะมันก็มันสว่างมันสวยแต่ว่าเราก็ต้องรับได้กับการที่เราจะต้องแมนเทนแนนซ์มันมากกว่าแบบผนังรูปแบบอื่นๆเพราะว่าสีขาวเนี่ยพอมีฝุ่นมีคราบมีอะไรเงี้ยมันก็เห็นชัดจะต้องบอกเขาตั้งแต่ต้นๆว่าโอเคถ้าเขาอยากได้บ้านแบบนี้เขาจะต้องคอนเซิร์นเรื่องนี้เพิ่มเติมขึ้นแล้วก็อย่างถ้าเกิดให้พูดในมุมของฟีดแบ็กจากเจ้าของบ้านก็ได้อย่างที่พิมรู้สึกเพราะว่าที่เราคุยกันว่ามันมีประเด็นว่าเจ้าของคนหนึ่งก็คือลูกซึ่งเป็นบ้านหลังแรกแล้วก็คุณแม่ซึ่งอาจจะเป็นบ้านหลังเกษียณแล้วพอมาใช้จริงก็ถามเขาแหละว่าแบบโซนไหนมันแบบถูกใช้งานบ่อยไม่บ่อยอะไรยังไงหรือโซนไหนที่แบบแบบไม่ได้คิดว่าจะมาใช้อย่างนี้ได้แล้วมาใช้มันก็จะมีอย่างโซนฟิตเนสโซนข้างบนอะไรเงี้ยค่ะก็บอกว่าที่ตอนแรกแยกตัวออกมาอยู่กลางสวนกลางริมสระอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่ามันจะถูกใช้งานบ่อยขนาดนั้นก็บอกพอมาใช้จริงก็แบบมันร่มรื่นมันได้ใช้บ่อยออกกำลังกายเสร็จบางทีไปนั่งตากลมข้างบนก็มีหรือโซนตรงเฉลียงชานหน้าบ้านเมื่อกี้ค่ะเวลามีแขกมาอะไรเงี้ยเราเจ้าของบ้านเข้าห้องน้ำอะไรอยู่ก็นั่งตรงนั้นเพลินๆรอไปก็พอเขามานั่งตรงนี้ก็บอกตรงนี้มันลมดีนะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้ก็มันมากกว่าที่เราคิดนิดนึงก็โอเคมันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับแล้วพอพิมเองได้ย้อนกลับมาดูบ้านหลังแรกที่เราออกแบบเนี่ยฮะเรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ในแนวทางของการออกแบบจากวันนั้นกับวันนี้ซึ่งประสบการณ์ทำงานเรามากขึ้นแล้วนะมันเปลี่ยนแปลงไปไหมนับตั้งแต่เรียนจบหลังเรียนมาเลยตอนนั้นมันก็มีมุมมองหนึ่งที่แบบอยากจะทำแมสให้มันดูสวยดูเวอร์ถ้าแบบบ้านหลังใหญ่โออาอะไรเงี้ยมันจะดูหรูอะไรเงี้ยแต่พอมาทำจริงเห็นคนอยู่จริงๆอะค่ะรู้สึกว่าความพอดีต่างหากที่มันแบบเป็นส่วนที่เหมาะสมใช้สเปซที่มันแบบพอดีกับตัวเขาจริงๆมุมมองที่เขาจะได้มองเห็นจริงๆก็คือมันจะมีมุมมองเรื่องของการใช้งานจริงของคนมากขึ้นก็คือจะมีจินตนาการที่แบบจำลองเป็นคนใช้จริงมากขึ้นมากกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะแล้วก็มันต้องมีประสบการณ์จริงๆนะเราถึงจะเห็นเรื่องพวกนี้ได้ชัดขึ้นในเรื่องความพอดีจริงๆพี่ก็รู้สึกเห็นด้วยนะแต่ว่าเราก็ต้องตอบโจทย์ลูกค้าจริงๆบางคนอาจจะชอบสเปซกว้างใหญ่อะไรก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ก็เห็นด้วยนะว่าท้ายที่สุดถ้าเราเลือกสิ่งที่พอดีให้เจ้าของได้มันก็เป็นอะไรที่แบบเอาว่าเขาก็ไม่เหนื่อยเมนเทนแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ดูแลรักษาแบบกำลังดีพอดีตัว